วันที่ 29 มกราคม พุทธศักราช 2569 เจ้าคุณพระสินีนาถพิราชกัลยาณี เดินทางไปถวายผ้าไตรและเครื่องไทยธรรม แด่พระราชโพธิวิเทศวชรสุธี สุพจน์กิติวันโน ปท 9 เจ้าอาวาสวัดไทยลุมพินี และรองหัวหน้าพระธรรมทูต สายประเทศอินเดีย เนปาล ณ วัดไทยลุมพินี ประเทศเนปาล